นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับเกี่ยวกับการซีรีส์เรื่องต้องรักมหาสมุทรนะฮะ Love Sea the Series EP ที่ 5 นะครับผมเรื่องราวที่แล้วย้ายอยู่กรุงเทพแล้วเนาะแต่การอยู่กรุงเทพของเขาเนี่ยยังไม่ได้เห็นความคืบหน้าของความสัมพันธ์เท่าไหร่เลยแต่มีความสำคัญเป็นคอนแทรคสัญญากันระหว่างเจ้านายกับลูกน้อยนะฮะกับเด็กที่ซื้อมาต้องรอดูซิว่า EP นี้จะเป็นยังไงนะครับเมื่ออยู่กันมากขึ้นใกล้กันมากขึ้นรู้สึกเห็นใจกันมากขึ้นความรักมันจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวไปตามต่อใน EP ที่ 5แต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับทางไอฉีอีแล้วก็ทางมีไมวายที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับต้องรักมหาสมุทร EP ที่ 5 ครับไปเลยเป็นแบบพ่อบ้านไปเลยเวลาของคนเราย้อนกลับไม่ได้และผ่านไปไวเหมือนติดปีกถ้าอยากได้อะไรไม่จำเป็นต้องรอทำแม่งพี่อยากกินกุยช่ายกินบรรทัดทองถือว่าเจ้ากันนะไปซื้อกางเกงให้ผู้ชายเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยพี่วีเพิ่งขับมาถึงบ้านที่รักเองนะเนี่ยแต่เธอก็ไม่หาพี่รักก่อนเนาะเธอก็ไปหาเขาก่อนเนาะเนาะถ้ากาแฟเนี่ยยังเก็บไปเติมเลยเหรอครับในข้อตกลงบอกว่าไงอย่ามายุ่งตอนฉันทำงานผมหิวก็ไปกินสิในบ้านไม่มีอะไรกินแล้วในตู้เย็นก็มีแต่เหล้างั้นก็สั่ง Delivery แบตหมดครับงั้นเอาของฉันออกไปกินข้าวกันนะครับฉันไม่หิวแต่ในข้อตกลงบอกว่าคุณต้องดูแลปากท้องผมนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย ผมก็หิวมากเลยด้วย
แล้วต่อให้คุณไม่หิว แต่ผมหิวครับ อ่ะ ออกไปกินข้าวกัน จะไปข้างนอกให้ได้อะ นะครับเดี๋ยวคุณบอกว่า ถ้าผมอยากได้อะไรอ่ะ ก็ขอคุณได้ไง ผมว่าแค่อยากไปกินข้าวกับคุณเอง หวั่นไหวแล้วมันมีคนหวั่นไหวแพ้ลูกอ้อนแล้ว ครับ คุณต้องรัก นะครับ มันต้องได้สักวิธีเลยนะ อารมณ์ฟิลถูกเด็กอ้อนอ่ะเธอเราก็แพ้ นายอยากกินอะไรอ่ะ มาโอบมังกรครับแก้ว สามสหาย สายวังสลาลม ผมเอานาลีห่มผ้า แซงว่ากุ้ง ยำทวาย แกงเรียงเคียงนางข้าวสวย แล้วก็ขอน้ำอัญชันใบเตยครับได้ละ คืออะไรทั้งหมดแหละ คนไม่เคยกินคืองง คุณสั่งเลยครับผมทานอะไรก็ได้ ถ้างั้นผมขอเพิ่มไข่เจียวสมุนไพรกับแกงปูใบชะพูครับ เท่านี้ครับ ผมสั่งไม่เป็นคุณ เมนูเลยก็ไม่รู้คุณ ผมไม่รู้จัก ชื่อยาวสามบรรทัด ขอโทษนะทำคนขายหน้าเลยอะ นี่ ใครทำให้นายรู้สึกแบบนั้น พนักงานคนเมื่อกี้เหรอ ไปไหนครับ ฉันจะไปคุยให้รู้เรื่อง ทำไม ก็ฉันไม่ชอบ ไม่ชอบที่นายโดนแบบนี้ ต่อให้นายไม่เคยเข้าร้านนี้แล้วมันยังไงอะคนเรามีครั้งแรกเสมอ อีกอย่างนะ นายเป็นลูกค้า มีเงินจ่าย พองานไม่ว่าใครก็ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับนาย ฉันจะไปคุยให้รู้เรื่อง ปกป้องสุดฤทธิ์ อิ่มอะไรอะ มีใจ ก็ถ้าคุณไม่แคร์ ก็คงไม่โกรธแทนผม ก็ใช่สิ ก็บอกว่าฉันแคร์ ลืมตัวละ ผมไม่เป็นไรคุณ ผมแค่ทำตัวไม่ถูก แล้วอีกอย่าง ดีสิ วันนี้คุณไม่เมินผม ฉันไม่ได้เมินนายสักหน่อย แล้วที่ไม่ยอมคุยด้วยหลบหน้า เอาแต่ทำงานอยู่ในห้อง ผมทำข้าวให้กินก็ไม่ยอมกิน เห็นแบบเนี้ยหัวใจผมมันก็อ่อนแอนะคุณ อย่างนายเนี่ยนะนายบอกว่าหน้าด้านทำได้ทุกอย่างไง มันก็จริงแหละคุณ ผมมันหน้าด้านแต่ใจผมอะมันอ่อนแอคนที่ชอบนะครับ แต่ฉันไม่ได้ชอบนาย ขออนุญาตนะครับ นายลองสิ เป็นไง อร่อยสำหรับที่ชื่อยาวเต็มเมนู แล้วก็ที่คุยค้างอยู่เมื่อกี้ คุณก็ยังไม่ชอบผม มองอะไร รีบกินสิได้รีบกลับ ไหนบอกว่าหิวไง ไม่ใช่ฉันไม่ชอบนาย แต่แค่คุณยังไม่ชอบผมนั่นเอง ไปป้อนหน่อย แต่ดูรู้เลยถ้ากินนี่คือน้องพีชเป็นคนกินเก่ง อะไรไหมครับ
เป็นสายกินอะพี่วีถึงพี่รักจะกลับมาเข้าถ้ำปิดต้นฉบับเนี่ยแต่มุกก็ยังต้องดูแลพี่รักเหมือนเดิมนะ ตอนที่พี่วีโทรมาเนี่ยมุกถึงบ้านพี่รักแล้วมุกกำลังจะไปเช็คเลยว่าที่บ้านพี่รักอะขาดอะไรบ้าง มุกจะได้ออกไปซื้อพี่วีรู้ไหมว่าตั้งแต่นี้ไอ้หมูนั่นเข้ามาอยู่ด้วยนะมุกเหนื่อยคูณ2ด้วยนั่นแหละแล้วพอพี่วีโทรมานะถึงมุกจะซื้อกล้วยช่ายพี่เสร็จแล้วเนี่ยแต่มุกก็ต้องสตาร์ทเริ่มจากขับรถไปที่บ้านพี่รักแล้วก็ไปเช็คว่าเหลืออะไรบ้างนี่มันเริ่มจากศูนย์ใหม่ชัดๆเลยอะ ไม่เห็นจำเป็นต้องเช็คเลย ไอ้รักมันไม่ทำกับข้าวอยู่แล้ว แค่ซื้อของใช้ประจำจบแล้ว แต่มหาสมุทรทำพี่วีทุกทีนะมุกซื้อหมูโลนึงไว้ให้พี่รักเผื่อทำมาม่ากินเนี่ยพี่รักกินเป็นเดือนฟรีซแล้วฟรีซอีกอันนี้นะมหาสมุทรกินหมดภายใน2 วันค่ะมึงไม่น่าเขียนใส่ในสัญญาเลยว่าพี่รักจะต้องดูแลเรื่องอาหารการกินของหมอนั่นด้วยเพราะคนที่ทำไม่ใช่พี่รักไงแต่เป็นมุก งั้นก่อนจะรับรางวัลพี่ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนทำไมอะ อ้าว ก็พี่ไม่มีถ่ายแล้ว จะให้พี่กลับชุดนี้เหรอ มุกรออยู่นี่แหละ พี่ขอเวลาแป๊บเดียว และอย่าหนีกลับก่อนนะ ลืมไปแล้วเหรอว่าพี่อ่ะเป็นผู้หญิงบอบบาง กลับบ้านเองไม่เป็นหรอก ฉันจะกลับบ้าน เดี๋ยวให้กลับครับ ฉันจะกลับเดี๋ยวนี้ งั้นคุณก็กลับไปเลย แต่ถ้าผมหลงขึ้นมาผมจะไปที่ศูนย์เด็กหาย จะไปทำไม นายไม่ใช่เด็กสักหน่อย ผมจะให้เขาประกาศชื่อคุณต้องรัก นักเขียนเจ้าของนามปากกาต้องรักว่าเป็นเจ้าของผม ต่อให้คุณจะกลับไปแล้วนะ แต่ก็น่าจะมีใครสักคนที่รู้จักคุณและพาผมกลับบ้านได้ แล้วคุณมุกก็บอกว่าคุณดังมาก ทั้งในฐานะงานเขียนและนักเขียนรูปเหรอ นี่นายกลัวโมโหฉันอยู่ใช่ไหม โอ้โหคุณรู้ที่ผมกวนโมโหคุณ เจ้านายใครเนี่ย เก่งจัง ไม่ได้สถานใด แค่หลอดหัวละ60เลยเหรอวะแถวบ้านยัง10 บาทอยู่เลย เหมือนกันที่ไหนล่ะ เนี่ยมันออร์แกนิก ผมก็รู้แหละคุณว่ามีค่าการผลิตมากกว่า งั้นเราไปตลาดสดกันไหม ผมรู้คุณจะบอกว่าร้อน ก็รู้ดีนี่ ผมยอมให้ก็ได้ ถือว่าเป็นเดทแรกนะ ๆ เดทแรก ว่าไงนะ ผมยอมไปก่อนก็ได้ไง ไม่ใช่ ไอประโยคสุดท้ายอ่ะ นี่นายช่วยหยุดเขียนไอ้รถบ้านนี้ก่อนได้ไหมแล้วมาคุยให้จบ ก็เรามาเดทกันนี่ครับ ใครมาเด็กกับนาย ก็การที่เรามาใช้เวลาคุณน่าสนใจ กินข้าวด้วยกันเดินซื้อของด้วยกันหรือว่าผมเข้าใจผิดคำนี้อยู่หรอครับ งั้นคุณช่วยส่งเคราะห์ผู้ชายตามดำหน่อยสิครับ นิยามให้หน่อยว่าการที่เรามาใช้เวลาด้วยกันกับคนที่น่าสนใจเนี่ย เรียกว่าอะไร เดทเป็นเพื่อน แค่มากินข้าวด้วยกัน เออ มาซื้อของ เออ ไม่ได้มีความหมายอะไรไปมากกว่านั้น แล้วก็ไม่เห็นจะต้องไปให้คำนิยามมันเลย แต่ว่าในนิยายของคุณที่ผมหยิบมาอ่านเมื่อคืน พระเอกพามากินข้าว แล้วบอกว่านี่คือการเดทหรือว่าต้องมีจุ๊บด้วยครับ ถึงจะครบสูตร ทำอะไรอ่ะ ผมหยิบกระหล่ำครับ หรือคุณยายผมจุ๊บ นายจะรีบซื้ออะไรก็รีบซื้อไป ฉันอยากกลับไปทำงานต่อแล้ว นี่ถ้าเป็นในนิยายนี่ต้องมีเสียงชา พร้อมคำบรรยายว่าแก้มแดงถึงใบหูเลยนะครับ ไม่ได้ครับ เอ๊ะ
อันนั้นก็ไม่ได้ครับโซเดียมเยอะ ฮะ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ในตู้เย็นมีเยอะแล้ว คุณจะกินแค่เหล้ากับขนมไม่ได้นะครับ อยากตับแข็งตายเลยไงครับ นี่มันเรื่องของฉันตายไม่ได้ อันนี้ไม่ได้นะ ไม่ครับ ไม่ ไม่ครับ ไม่ครับเหมือนกัน ตั้งแต่คุณกลับกรุงเทพมา คุณกลับมานอนเช้า ตื่นอีกทีก็เที่ยง ตกอย่างเงี้ยขนมกับเหล้า ไม่แปลกใจเลยครับ ที่ในตู้เย็นมีแต่เหล้า ใช้ชีวิตแบบเนี้ย อยากตายไว้เลยไงครับ ฉันไม่ได้อยากตายไว แต่นี่ชีวิตฉัน ที่ผมอยากดูแล อุ้ย ผมไม่รู้นะครับ ว่าที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตยังไง แต่ผมไม่อยากเห็นคุณหาเงินไปรักษาตัวเอง หาเงินเข้าโรงพยาบาล กินยาแทนข้าว อย่างน้อยก็ตอนที่ผมดูแลคุณอยู่ ผมจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น เข้าใจไหมครับ เธอไม่เข้าใจทนทำงานหรอ บางทีมันก็ไม่มีคอนดิ ชี ชั่น วิตฉันไม่ได้เละเทะขนาดนั้นสักหน่อย ครับ ชีวิตคุณไม่ได้เละเทะขนาดนั้น คุณแค่ แก่ นี่นายกล้าว่าฉันเหรอ อ้าวคุณ แก่ก็ยอมรับว่าแก่สิครับ ฉันไม่ได้แก่ โธ่คุณยอมรับความจริงเถอะ นี่ยังโชคดีนะ ที่คุณยังหน้าเด็กอยู่ แล้วคุณก็ยอมผมได้แล้วด้วย จะยอมอะไรอีก นอกจากนายจะแช่งให้ฉันตายไวอ่ะ แช่งให้ฉันเข้าโรงพยาบาลบ้างอ่ะไหนจะหลอกด่าฉันว่าแก่อีกอ่ะนายยังจะพูดอะไรอีกฮะ ยอมให้ผมดูแลคุณ ผมจะดูแลคุณไปจนแก่อีกนะครับหึเอาเบียร์ไปเก็บก่อนนะครับ คนแก่ เพอเจอร์ มาเจอ ไม่ได้แก่สักหน่อย ใครขอให้มาดูแล จับทางถูกไงปล่อยให้เขาคุยไปเขาชอบเรื่องนี้ก็ปล่อยเขาคุยไปเนาะเขาจะรู้สึกสนิทกับเรา พี่วีเลิกแกล้งมุกสักที พี่วีไม่รู้อะไรเลยอะ พี่ไม่ได้ชอบผู้หญิงด้วยซ้ ใครมา พี่สาวเหรอ พี่รักทำไมไม่รับสายปริน อ๋อ คนที่โทรมา ใครเหรอครับ คุณต้องรัก กลิ่น ค่ะพี่รัก
มาถึงนี่มีอะไรอ่ะ ทำไมพี่รักทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ นี่น้องสาวอุตส่าห์มาทั้งทีนั้นเนี่ย น้องสาว ขอโทษทีนะ พอดีฉันมีแต่พี่สาวอะแล้วก็ไม่เคยนับญาติใครเป็นน้องด้วย แล้วนั่นใครเหรอคะ คนใช้ใหม่พี่รักเหรอ อืม ดูเป็นนอกจัง คืออย่างนี้ค่ะพี่รัก เมื่อหลายวันก่อนปรินไปเดินห้างมา แล้วก็พอดีไปเจอเยเลขากับเพื่อนปากหมา เอ้ย เพื่อนสนิทพี่รักที่ห้าง ไอเราก็แปลกใจว่าทำไมถึงซื้อเสื้อผ้าผู้ชาย อ๋อคนนี้ เพราะ นี่ สไตล์นั้นเนี่ย เอง พี่รักก็ไม่น่าจะใส่ แล้วพอปรินโทรหา พี่ก็ไม่รับสายปรินอีก ไอเราก็นึกว่ายุ่ง ที่ไหนได้ ที่แท้ก็คลุกตัวอยู่กับ วันนี้ว่างเหรอ ว่างค่ะ ดีจังเลยเนาะ ฉันนิจฉาเพราะทุกวันเนี้ยเหนื่อย ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจผู้ที่มีเวลาว่างอะแล้วก็ยิ่งไม่เข้าใจอีก กับผู้ที่มีเวลาว่างมากจนไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขาอะ ใครกันแน่คะพี่รักตั้งหากที่ไม่มีมารยาท คนดีๆที่ไหนอะเขาไล่น้องสาวที่อุตส่าห์มาหา ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่มีน้องสาว ปรินน่ะไม่อยากจะให้พี่รักจะต้องเสียชื่อ พี่รักก็เห็นว่าถ้าเป็นแบบคุณป้าเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไง ปรินเห็นคุณป้าใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วปรินก็สงสารนะคะ ปรินน่ะไม่อยากจะให้พี่รักจะต้องเป็นแบบเดียวกัน คุณป้าคนเดียวก็จะแย่ละแล้วถ้ามีคนมาว่าพี่รักว่าเป็นแบบนั้นอีกเนี่ย พี่รักคิดดูสิคะว่าภาพของครอบครัวเราอ่ะ มันจะเป็นยังไง ปลิน แฟนเธอเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม นี่พี่รักถึงกับเปลี่ยนเรื่องเลยเหรอคะ เปล่า ก็ฉันเห็นเธอพูดเรื่องครอบครัวขึ้นมาพอดีอะเลยนึกเป็นห่วง ห่วง พี่เอาอะไรมาห่วงแฟนปรินคะ ฉันได้ยินว่า10 ล้านเลยนี่ พูดอะไรของพี่เนี่ย ไม่รู้เรื่อง ก็เงินที่เธอให้มาไปลงทุนอะ10 ล้านเลยนี่ แล้วมันยังไง เอาเวลาไปห่วงตัวเองดีกว่านะ ทำไมปรินจะต้องห่วงอะไรด้วยคะ แล้วปรินจะให้เงินแฟนของปรินหรือเปล่า มันก็เรื่องของปริน พี่มายุ่งอะไรด้วย ก็มันใกล้จะเจ๊งเต็มทีแล้วอะ ไม่จริง ปรินไม่เชื่อ พี่เอามาหลอกปรินเลยดีกว่า ก็แล้วแต่ แต่มันพูดกับเธอว่าไงบ้างอะธุรกิจกำลังจะไปได้ด้วยดี เดี๋ยวก็ได้เงินทุนคืนแล้ว ขอเวลาอีกหน่อยสิไม่เชื่อใจกันบ้างเหรอ เดือนที่แล้วอะฉันยังเห็นในหมอนั่นอะไปเที่ยวผู้หญิงอยู่เลย ไม่ใช่ซะหน่อย พูดเป็นอยู่คำเดียวเหรอหึฉันถึงได้บอกไง อย่าเอาเวลาไปยุ่งเรื่องคนอื่น แล้วไปหาความรู้ใส่สมองซะบ้าง ไม่ใช่คำศัพท์ในหัว มีแต่คำดูถูกคนอื่นเขา แต่พอเถียงสู้เขาไม่ได้อะก็ได้แต่พูดว่าไม่จริงไม่ใช่ ที่รัก นี่พี่ว่าปรินเหรอ คอยดูนะ ปรินจะบอกแม่ แล้วปรินก็จะฟ้องคุณป้าด้วยว่าพี่พูดกับปรินแบบนี้ พอใส่ใจบ้างอะก็โกรธ แต่มันก็จริงอย่างที่เธอพูดนะ ครอบครัวเราอะมันก็บ้าผู้ชายเหมือนกันหมด ไม่เหมือน ปรินไม่เคยใช้เงินซื้อผู้ชาย แฟนเป็นแค่ยืม เดี๋ยวเขาก็คืน แต่พอมาคิดดูแล้วอะพวกเราก็ไม่เหมือนกันจริงๆนั่นแหละ เพราะมาตรฐานผู้ชายของฉันน่ะสูงกว่าเธอเยอะ เป็นช็อตที่อึดอัดมาก เพราะฉันไม่ค่อยรู้ว่ามันคือเรื่องอะไรกันแน่ครอบครัวนี้ เลยไม่รู้ว่ามันเถียงกันด้วยเรื่องอะไรอะไรเงี้ย ดูแค่ว่าเถียงกัน
ไม่รู้ว่าป้าก็คือแม่ของรักหรือเปล่า แล้วแม่มีเรื่องอะไรทำอะไรไม่ดีมา คุณต้องรักครับ ออกไป ผมแค่มีเรื่องจะถามคุณ ออกไป คุณยังไม่ได้บอกผมเลย คุณอยากกินอะไร ฉันบอกให้นายออกไปไง แต่คุณยังไม่ตอบคำถามผมเลยนะครับ ขอ ผมเดินไปหาคุณได้ไหม นี่นายฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันบอกให้นายออกไป หรือนายให้ฉันไล่นายออกจากบ้านถึงจะยอมฟังอ่ะ ไปให้พ้น ฉันอยากอยู่คนเดียว มันเปิดตู้เย็นแน่เลยอ่ะ หิว แล้วก็เจอสิ่งที่เขาทำเอาไว้ให้หรือเปล่า จะไปขอห้องเขาก็ไม่กล้าขอ รับรองว่าไม่เผ็ด มาเจอว่าไข่ข้าว ไปอาบน้ำ เออนะ ฮะ นึกว่ามาเจอว่าข้าวหมด ไปอาบน้ำ เราจะออกไปข้างนอกกัน ไป ผมว่าตัวนี้ ตัวนั้นด้วย ซื้อเสื้อผ้า ได้ครับ ใหม่หมด แล้วก็ตัวนี้ด้วย ได้ครับ โอ้โหร้านยิ้มแล้ว ซื้อเยอะขนาดนี้ ร้านยิ้มแล้ว เอาตัวนี้ด้วย ห้ามฉันทำไม ผมจะไม่ห้ามคุณหรอก ถ้าคุณซื้อตัวเองอะแต่นี่คุณซื้อให้ผม ฉันจะไม่ยอมให้ใครมันดูถูกนายอีก หมาสมุทรปล่อย ฉันยังพูดไม่จบ ฉันจะซื้อ นายห้ามฉันไม่ได้ เพราะคุณเป็นชูการ์แดดดี้ของผมแล้วครับ หรือว่าคุณเห็นด้วยผู้หญิงคนนั้น ไม่ใช่ ฉันไม่ได้เห็นด้วยกับยายเด็กนั่น แต่คุณก็มาซื้อสูตรให้ผม พยายามเปลี่ยนผมเป็นคนใหม่ ไม่ใช่เพราะว่าไม่ชอบคนที่เป็นในหมุด หนุ่มบ้านๆที่แต่งตัวอะไรก็ได้แล้วครับ ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมครับ ผมไม่สนใจ
ว่าใครจะดูถูกผมยังไง ผมไม่เคยคิดมาก ว่าใครจะเอาเงินมาให้ผม เพราะมันคือการหาเลี้ยงชีพของผม แต่มีหนึ่งอย่างที่ผมไม่เคยบอกคุณ ผมสนว่าคนที่ผมแคร์คิดยังไง เพราะถ้าเขาคิดแบบไหน ผมจะฟัง คุณดูถูกผมอยู่เหรอครับ ไม่ใช่ ผมน่าสงสารแล้วครับ ก็ไม่ ผมดีไม่พอแล้วครับ ไม่ใช่นะ ถ้าคุณคิดแบบนั้น ผมจะสน เพราะคุณคือคนที่ผมแคร์อีกอย่าง ผมไม่สนใจคำพูดเด็กนรกที่ไม่รู้จักตัวนั่นแหละครับ อะไรนะ ผมไม่สน ไม่ใช่ นายเรียกว่าไงนะ เด็กน เด็ก ร น ก รก ปรินอายุมากกว่านาย นั่นไงครับ แถวบ้านนะ เรียกว่าเด็กขี้เลยซ้ ถ้าอย่างนั้นได้ยินเนี่ยจะอาละวาดขนาดไหนนะ อุ๊ย นี่มันห้องลองเสื้อ ำคุณคิดว่าข้างนอกคิดว่า เราแค่ลองเสื้อกันเหรอครับ ฉลาดมาก นายคิดว่านี่มันนิยายหรือไง เซก็ไม่คิดอย่างหร เอา อก กันในห้องลองเสื้อเนี่ยนะ อยากตื่น ผ เต้น มชอบนักเขียนนะครับ เออ ผมก็ต้องจินตนาการเก่งนิดนึง อะผิดกฎร้าน ผิดกฎร้านถ้าจะขนาดนี้ช่วยซื้อ10 ตัวด้วย ใช้พื้นที่สาธารณะให้เป็น เรา ประ มา โย ลอง ช จิ น์ นตนาการกันดูไหม เธอเป็นฉันโกรธนะครับไม่ซื้อสักตัว มาใช้ที่ร้านแล้วอ่ะทำผิดด้วยอ่ะ คุณ คุณ ครับ พาเป็นไรไหมครับ ฉันว่าล่ะ อยากรับเสื้อตัวไหนดีครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวออกไปครับ อุ้ยไม่ใช่เสียงจูบ คุณคิดว่าเขาคิดว่าเราทะเลาะกันเรียวกัน จะข้อไหนฉันก็จะด่ากำลังได้ที่เลย เออ แต่ว่าต้องหลังจากที่ฉันเนี่ยซื้อสูตรให้นายก่อน เอ้า ฉันเปล่าดูถูกนาย แค่อยากตอบแทน ถ้าแพ้เลยครับ ข้าวไข่เจีย ก็ ว เรื่องข้าวไข่เจียวอะ ค่าตอบแทนสูง ไปได้ เนาะ แล้ว คุณรู้ไหม การตอบแทนผมดีที่สุดคืออะไร ตัวคุณ แค่คุณยอมกินข้าวที่ผมทำให้อะมันได้คนที่ผมลงแรงแล้วครับ โอ้มาอยู่ตรงนู้นน่ารักตรงนู้นไปกับคุณ อุ๊ย ไอ้คง มึงมาอยู่ที่นี่ได้ไง ใครมา กูรู้ว่าคอนเนอร์จ้างมึงให้ดูแลพี่รักระหว่างอยู่ที่เกาะ แล้วกูก็ไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดที่ไม่รู้ด้วยว่ามึงกับพี่รักจะไม่ได้จบกันแค่นายจ้างกับลูกจ้าง นายดูสนิทกับผมจังเลยนะ ถ้าคนที่แกชอบนอนจะไกลแกเป็นชั่วโมงแต่แกดันหนีออกมาโดยที่ไม่พูดอะไรเลยเขาจะเกลียดแกปะ เมื่อวานผมทำตัวไม่ดี ผมของง้อคุณนะครับ อ่ะ โอเคครับ EP นี้อ้า น่ารักดีนะ คือมันมีความแบบกุ้มกริมอยู่ฮะใน EP นี้นะครับผมแต่ก็น่ารักดีแต่ก็มีเปิดประเด็นดราม่าไว้เหมือนกัน ซึ่งยังไม่รู้เลยประเด็นนั้นคืออะไรนะยังงงอยู่นะครับผมเพราะเรื่องแบบไม่ค่อยได้บอกอะไรนะ แต่ก็คือแบบเปิดมาสตูมใหญ่เลยนะ
โอเคก็เรื่องมันก็เปิดมาตั้งแต่ EP ก่อนนั่นแหละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือตกลง2คนเนี่ยก็คือว่าแบบ EP ก่อนเขาเหมือนแบบตกลงกันว่าจะยังไงใช่ปะจะเซ็นเรื่องของสัญญากันนู่นนี่นั่นเนาะสุดท้ายก็คือมาถึง EP นี้เนี่ยเขาก็เหมือนทำตามสัญญาของในห้องมันไม่มีเหลือแล้วต้องออกไปกินเนาะก็ต้องรับผิดชอบผมด้วยในการพาผมไปกินข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยให้ผมอิ่มท้องจริงๆมันก็เป็นธีมในการที่จะตัวของมหาสมุทรอะหาเรื่องให้ต้องรักออกจากบ้านแหละเพราะว่าต้องรักก็ทำงานอยู่ดึกดื่นถึงเช้านะครับผมแล้วก็กินแต่เหล้ากินแต่ขนมขบเคี้ยวอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วว่าโอเคชีวิตที่ต้องรักทำอะมันผิดแหละเพราะว่ากินเหล้าด้วยกินเบียร์ด้วยกินขนมไม่ค่อยกินข้าวกินแต่แบบแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับหมูสับอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็อยู่อย่างแค่นั้นน่ะชีวิตกินอยู่แค่นี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำงานถึงแต่เช้าด้วยไม่ได้พักผ่อนเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆทำงานแต่เช้าไม่ติดนะฮะถ้าสมมติคุณได้พักผ่อนตอนกลางวันแล้วปิดไฟเงียบไม่มีใครมายุ่งกับคุณอะไรเงี้ยแล้วคุณนอนดีแล้วคุณมาตื่นที4 โมงเย็นอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะคุณจะทำงานคุณจะเป็นมนุษย์แบบนกฮูกหรือมนุษย์แบบหมาป่าเงี้ยมันเป็นได้อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ไลฟ์ไซเคิลแต่ละคนไม่เหมือนกันการที่คุณนอนดึกตื่นแต่แล้วก็จะนอนแบบจะนอนทีเกือบเช้าแล้วอะแล้วมาโดนมหาสมุทรปลุกเอาตอน10 โมงอย่างเงี้ยคุณภาพการนอนแย่กว่านะอย่างนั้นน่ะเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆต้องรักทำเรื่องการนอนไม่ได้ผิดหรอกแต่มันผิดตรงที่ว่าเขากินอาหารได้เป็นประโยชน์เยอะเกินไปนะสุดท้ายตัวมหาสมุทรเองก็เลยทนไม่ไหวต้องออกไปจัดอะไรสักนิดนึงก็ไปกินร้านที่หรูซะด้วยตัวมหาสมุทรเองก็กินไม่เป็นกินไม่ถูกแล้ว EP เนี่ยจะพูดถึงเรื่องการโดนดูถูกก็คือคนที่โดนดูถูกก็คือตัวมหาสมุทรมันก็เป็นการเปิดมาก่อนเลยว่ามหาสมุทรเหมือนจะโดนพนักงานร้านอาหารที่เขาไปกินเนี่ยเหมือนจะทำหน้าขึ้นมาบอกว่าไอ้นี่สั่งกันเป็นหรือเปล่าหรือสั่งเป็นปะเนี่ยมันเป็นความดูถูกไกลๆอะไรเงี้ยซึ่งตัวต้องรักก็คงไม่โอเคแต่มหาสมุทรเขาก็เป็นคนที่มองโลกแง่บวกพอว่าโอเคคนทำงานเหมือนกันเนาะถึงเขาจะดูถูกเราก็เรื่องของเขาเถอะแต่อย่างน้อยผมรู้แค่ว่าคุณแคร์ผมก็พอแล้วก็เลยกลับมาเป็นเหมือนกับว่าทำให้ต้องรักเขินอีกว่าแบบใครแคร์เธอใครชอบเธอใครคิดถึงเธออะไรแบบนั้นแต่จริงๆแล้วก็คือแคร์แหละจริงๆต้องรักรักมหาสมุทรไปแล้วชอบไปแล้วด้วยนะคะแคร์ไปแล้วด้วยแต่แค่อารมณ์เหมือนกับพยายามจะฝืนตัวเองว่าไม่ได้ชอบไม่รู้สึกแล้วก็ไปตั้งใจทำแต่งงานเพื่อจะไม่ให้เจอหน้าตัวมหาสมุทรนะทั้งที่จริงแล้วลึกๆมันก็มีบางอย่างที่แบบมันกระตุ้นให้ตัวเองอยากจะเจอตัวมหาสมุทรเหมือนกันแต่ตัวเองพยายามจะฝืนมันเอาไว้ซึ่งสุดท้ายมันโดนกระตุ้นแค่นิดหน่อยมันก็ไหลตามน้ำเลยเหมือนตอนที่อยู่ในห้องเสื้อลองสูตรนะครับผมแค่ตัวขอบมหาสมุทรบิวนิดนึงตัวต้องรักก็เคลิ้มไปแล้วเกือบจะมีอะไรกันในห้องลองเสื้อแล้วแต่ก็ไม่ได้เนาะถ้าจะขนาดนี้ช่วยซื้อ10 ตัวด้วยถ้าเป็นพนักงานบอกจะปล่อยให้ลองกันเต็มที่เลยจะลองกี่ตัวก็ได้นะจ๊ะแต่ขอซื้อ10 ตัวอะไรอย่างงี้อย่างเงี้ยยอมแต่ก็ไม่รู้ซื้อกี่ตัวก็ไม่รู้แหละแต่คือมันก็ไม่ค่อยดีอยู่ดีแหละในการที่สมมติถ้ามองเป็นที่สาธารณะเนาะทีนี้พอพูดถึงการไปซื้อของกินนู่นนี่นั่นแล้วก็พี่พันพาไปกินมีการพาไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านก็จะเห็นว่าไม่มีการซื้อตัวของเหล้าเบียร์เข้ามาเลยเพราะตัวของมหาสมุทรออกหมดต้องการดูแลสุขภาพของคุณต้องรักเนาะชอบประโยคนึงที่บอกว่าก็เพราะผมแคร์และผมรักคุณไงผมกำลังดูแลสุขภาพคนที่ผมรักอยู่ก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นการจี้ไปอีกนิดนึงตรงที่ให้ต้องรักรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคนตรงหน้าเนี่ยมหาสมุทรไม่ได้มาเล่นนะเว้ยไม่ได้มาแค่เป็นเด็กที่ซื้อมาไม่ใช่มาแค่เหมือนกับเลี้ยงเลี้ยงเหมือนกับว่าทำตัวดีกับเราเพื่อว่าเราเลี้ยงเขาแต่จริงๆเขาเอาจริงเอาจังเขาอยากจะจีบเราจริงๆมันก็เหมือนกับแบบใจมันก็ฟูเนาะในหมู่ต้องรักมันก็แบบเขาก็ดีกับเราเขาก็ชอบเรามันก็เป็นฟีลแบบนั้นแต่ชอบชื่อตอนมากที่บอกว่าเลี้ยงผู้ชายมันก็ไม่ได้ยากเนาะแล้วก็รวยๆเนาะแล้วก็ใช้เงินแก้ปัญหาเลี้ยงผู้ชายไปชอบแบบสายรวยสายเปย์ทีนี้พอกลับมาเนี่ยสิมันได้เจอกับน้องที่ชื่อว่าปรินเนี่ยเขาโทรมาก่อนแล้วก็ไม่รับสายเนาะระหว่างที่กินข้าวกันอะไรเงี้ยสุดท้ายปรินก็มาจริงๆมาถึงบ้านเลยเพื่อจะมายั่วโมโหที่เราเห็นผู้หญิงคนที่ตอนดูแบบว่าตอนที่มุกกับวีเขาเลือกชุดให้กับตัวมหาสมุทรเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็คือปรินนั่นเองที่แอบมองว่าสองคนนี้ทำอะไรน้องมาซื้อเสื้อให้ผู้ชายคืออะไรเลยต้องการมาดูถูกพี่นั่นแหละว่าไปคว้าผู้ชายคนไหนมาอีกแล้วอะไรเงี้ยหรือไปแบบไปเอาใช้เงินซื้อผู้ชายหรออะไรเงี้ยต้องการจะดูถูกโดยที่ไม่รู้ตัวเองเลยก็เป็นคนที่เหมือนที่เขาบอกแหละว่าเสือกเรื่องคนอื่นมากเกินไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นมากเกินไปจนสุดท้ายคือแบบว่าเรื่องตัวเองเคยสนใจบ้างหรือเปล่าแฟนตัวเองเคยสนใจบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็โดนตัวของต้องรักย้อนเข้าให้นะครับผมก็เลยเป็นการจี้ใจดำกันไปกันมาแต่สุดท้ายเนี่ยคนที่เจ็บเราไม่รู้หรอกว่าปรินเจ็บแค่ไหนแต่คนที่เจ็บจริงๆสำหรับเราคือต้องรักนะแล้วว่าการที่ปรินพูดประโยคอะไรออกมาต่างๆมันคือจี้ใจดำหรือมันแบบว่ามันทำให้ตัวต้องรักรู้สึกแย่มากๆหนึ่งในนั้นคือการที่ตัวของปรินดูถูกคนที่เขา
เอามานั่นคือตัวของมหาสมุทรดูถูกครอบครัวเขาดูถูกแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากคุยกับใครเขาโกรธเขาโมโหและการจี้ใจดำตรงนี้มันมีผลต่อตัวของต้องรักมากๆทีนี้ถึงอยากรู้เลยว่าเรื่องอะไรเขาพูดเหมือนว่าแบบครอบครัวนี้มันก็บ้าผู้ชายกันอยู่แล้วนี่ถูกปะเพราะฉะนั้นการที่ครอบครัวนี้มันบ้าผู้ชายกันอยู่แล้วเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงบ้างนอกจากการแค่เหมือนกับเราเห็นตั้งแต่ EP ก่อนเนาะที่พ่อของต้องรักอ่ะเขากลับมายุ่งกับตัวของพี่สาวต้องรักเนาะแล้วก็กลับจะมารับหลานจะมายุ่งกับหลานด้วยซึ่งเราก็รู้สึกว่าครอบครัวเนี่ยมันต้องมีปัญหาแต่รุ่นพ่อแม่แล้วคือแต่เราไม่รู้ปัญหามันขนาดไหนมันระดับไหนการเลิกกันมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วกับประโยชน์ที่บอกว่าผู้หญิงบ้านนี้มันก็บ้าผู้ชายกันไปหมดจริงๆเขาก็อาจจะด่าพี่สาวเขาไกลๆเนาะที่เหมือนกับไปชอบผู้ชายคนหนึ่งมาสุดท้ายผู้ชายคนนั้นก็หนีเนาะกลายเป็นเขาก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเป็นแบบซิงเกิลมัมอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับโอเคบ้านนี้เป็นบ้านผู้ชายจริงๆแต่การที่ตัวของน้องปรินที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ยมาด่าว่าไม่อยากเป็นเหมือนคุณป้าก็คือคุณป้าจะเมนชั่นหมายถึงว่านึกถึงแม่ของต้องรักอะเนาะที่เหมือนกับว่าสุดท้ายชีวิตกลายเป็นแบบนี้เราไม่แน่ใจว่าแม่ของต้องรักเคยมีอดีตเป็นยังไงและชีวิตเป็นแบบไหนจนทำให้ต้องรักรู้สึกแบบมันไอเนี้ยมันว่าจี้ใจดำฉันมาสมมติต้องเป็นเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับครอบครัวเขานั่นแหละที่เกี่ยวกับความเฉาโชว์หรือเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับแม่ของเขาก็ได้คือยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรก็ต้องรอไปติดตามดูแต่ขณะที่ปรินมาพูดเนี่ยสมมติว่าต้องมีรู้อะไรมาแหละถึงพูดนะฮะผมไม่งั้นไม่พูดออกมาแบบนี้หรอกซึ่งมันเป็นการพูดที่ทำให้ต้องรักก็คือดาวไปเลยแม้จะเถียงชนะก็จริงนะแม้จะจี้ใจดำกลับไปก็จริงแต่สุดท้ายแล้วอะในอีกมุมหนึ่งคือเขาแค่มาแยกที่เขาพูดออกไปเป็นแค่การโปรเทคหัวใจที่อ่อนแอของเขาแต่พอมาถึงห้องอะมันคือโคตรอ่อนแอมันคือความแบบฉันทนสภาพนี้ต่อไปคือฉันจะไหวไหมฉันเหนื่อยมากๆเลยการที่ต้องรับอะไรแบบนี้ถึงขนาดที่ต้องไล่ทุกคนออกไปจากห้องรวมถึงตัวของมหาสมุทรว่าอย่ามายุ่งกับฉันในเวลานี้ฉันขอคุยกับตัวเองให้จบก่อนแต่การที่เขาไล่มหาสมุทรออกไปอะจริงๆเขาไม่ตั้งใจจะไล่ไงแล้วจริงๆเขารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นโมเมนต์ที่มหาสมุทรต้องทำกับข้าวให้เขากินด้วยจริงๆแล้วทุกอย่างมันดูไปได้ดีกำลังแฮปปี้เลยเนาะอยู่ก็มาเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็ไปตะคอกใส่ตัวของมหาสมุทรมันทำให้เขาก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะจนเขาก็อยากจะออกมาขอโทษแหละจะเคาะประตูมาขอโทษแต่ก็ไม่กล้าเคาะก็รู้สึกแบบมันเป็นความก้ำกึ่งระหว่างฉันควรขอโทษหรือจริงๆแล้วฉันไม่ต้องขอโทษจริงๆแล้วฉันควรแคร์เขาหรือฉันแคร์เขามากเกินไปหรือเปล่าในตอนนี้มันฟีลลิ่งที่ทำให้รู้สึกตัวเองต้องตั้งคำถามก็เลยไม่กล้าที่จะเคาะเขาออกมาอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาแล้วก็มาเห็นว่าเขาทำกับข้าวให้กินไม่เผ็ดเป็นข้าวไข่เจียววางอยู่บนโต๊ะแล้วตัวเองก็กินหมดตัวเองก็เลยแบบชอบช็อตนั้นที่รู้สึกว่าตัวละครแบบต้องรักมันร้องไห้เลยอะรู้สึกคือโอเคเขาเกลียดทุกคนบนโลกได้เหมือนทุกคนไม่เคยรักเขาก็ตามหรือเขาจะเป็นคนเดียวที่แบบว่าเป็นเหมือนกับแบบเป็นเหมือนกับถูกเป็นเอกเทศไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยครอบครัวก็ไม่ได้รักกันดีอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยฉันได้รับความรักจากใครสักคนนึงอะคนที่ฉันยกแบบจ่ายเงินมาเลี้ยงอะคนที่ฉันเหมือนคนที่เขาโดนคนอื่นดูถูกว่าไม่มีเงินน่ะแต่งตัวธรรมดาอย่างเงี้ยแต่กับคนนี้กลับเป็นคนที่จริงใจมากๆและดูแลเขาในจุดที่เหมือนเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าหวังดีกับเขาแล้วก็ดูแลเขาแล้วก็เหมือนกับแบบตั้งใจทำของบางอย่างหรือทำเนี่ยอาหารอร่อยให้เขากินน่ะโดยแค่รู้สึกแบบความรู้สึกคือมันเหมือนกับคนตรงหน้าที่ทำให้เหมือนกับแบบทำด้วยความจริงใจเขารู้สึกเขาไม่เคยรับรู้พลังงานแบบนี้มาก่อนการที่เขาไข่เจียวรอบนี้มันเลยทำให้เขาน้ำตาท่วมนะฮะเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันมากกว่าที่เขาตั้งใจไว้จนสุดท้ายแล้วมันก็คือแบบลามาถึงตอนเช้าว่าโอเคฉันจะพาเธอไปซื้อชุดใหม่ๆชอบประโยชน์หนึ่งตอนที่เข้าไปคุยกันในห้องเสื้อว่าผมไม่อยากให้คุณจ่ายตังค์ซื้อเสื้อให้ผมเพราะว่าการที่คุณทำแบบนี้เหมือนคุณดูถูกผมแต่ถ้าคุณดูถูกผมก็ขอให้บอกแล้วกันว่าคุณคิดแบบนั้นจริงๆเพราะคิดแบบนั้นจริงๆแล้วผมดีไม่พอผมพร้อมจะดีพอสำหรับคุณเป็นประโยคที่โคตรเอื้อเฟื้อคือมหาสมุทรพูดแบบนี้มันเหมือนแบบไม่ว่าเธอจะเลือกอะไรฉันก็ยอมเธอแหละแต่ให้รู้ไว้นะว่าฉันก็มีเส้นกั้นบางๆเหมือนกันการที่ฉันเนี่ยไม่ได้แคร์คนอื่นเลยว่าจะมองฉันยังไงแต่ฉันแคร์เธอนะว่าเธอจะมองฉันยังไงถ้าเธอล้ำเส้นนี้มาแล้วบอกว่าฉันไม่มันแย่มันดูแบบไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วเธอจะมาออกเพื่อให้ฉันเธอไม่ต้องเธอแค่บอกฉันเดี๋ยวฉันจะทำดีเพื่อเธอเองแต่ต้องเธอเป็นคนบอกนะว่าที่เธอทำเพราะว่าเธอไม่โอเคในสิ่งที่ฉันเป็นตอนนี้หรือเธอไม่โอเคในสิ่งที่ฉันทำกับคนอื่นตอนนี้หรืออะไรก็ตามถ้าต้องเป็นความคิดจากเธอไม่ใช่การเอาความคิดคนอื่นมาใส่ตัวฉันแล้วก็บอกว่าคนอื่นเขามองเธอแบบนี้ฉันไม่อยากให้คนอื่นมองเธอแบบนี้ฉันไม่สนใจฉันสนใจแค่เธอมองฉันแบบไหนโหโคตรแบบโคตรพีคแล้วความรู้สึกคือแบบมันทำให้ตัวละครอย่างต้องรักมันแบบคิดได้ด้วยนะแล้วก็ตกผลึกได้ว่าจริงฉันก็แอบจะดูถูกเขาด้วยที่หรือจริงๆไม่ตั้งใจดูถูกแหละแต่ฉันลืมถามเขาว่าเขาต้องการแบบนี้หรือเปล่า
บางทีทั้งหมดมันจบด้วยการแค่ตั้งคำถามว่าต้องการแบบนี้ไหมเรารู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่แบบเป็นบทที่ค่อนข้างจะดีมากก่อนที่จะแบบโอ้โหจูบกันนัวอยู่ในห้องเนาะแล้วก็ต้องโดนเบรกซะก่อนเขาเรียกว่าขาดเลยครับผมตัดไฟซะก่อนพนักงานบอกเบรกก่อนครับเดี๋ยวมีคนอื่นรู้อะไรแบบนี้เพราะผมไม่รู้แล้วว่าคุณจะซื้อของกี่ชุดก็เลยเบรกไปก่อน ก็ถือว่าเป็นตอนที่น่ารักอีกตอนหนึ่งเนาะแล้วก็ความน่ารักอีกอันหนึ่งที่ชอบมากคือความพุ่งพลาดที่ตอนบอกว่าอ้าวมาเดินกัน2 คนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเดทกันแล้วสิหรือจะไม่ใช่การเดทครับคุณนิยามคำว่าเดทว่าอะไรเพราะผมรู้สึกว่าก็แบบนี้ก็เรียกว่าเดทแล้วไม่ใช่หรออะไรแบบนี้ความรู้สึกคือความมหาสมุทรอยากจะเคลมเร็วไงว่าเราแบบว่าฉันจีบเธออยู่นะฉันรักเธอนะอะไรแบบนี้นะครับผมมันง่ายหน่อยก็โอเคก็ต้องรอดูว่าตกลงจะเป็นยังไงส่วนวีกับมุกเนี่ยจริงๆก็คือเราคิดว่ามุกน่าจะชอบวีอยู่แล้วแหละแต่ก็คือแบบไม่เคยพูดออกไปเพราะคิดว่าวีชอบผู้ชายก็เลยไม่ได้บอกไปตรงๆว่ารู้สึกยังไงงั้นแทนที่วีเข้ามายุ่งเกี่ยวกับมุกเยอะให้มุกไปทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยโอเคถึงมุกไม่เต็มใจเพราะต้องการทำให้พี่ต้องรักเนาะแต่คนพี่ต้องรักตอนนี้มีคนดูแลอยู่มุกก็เลยเหมือนว่างงานในส่วนนั้นไปก็เลยโดนพี่วีแกล้งหรือพี่วีอยากจะอยู่ใกล้ๆด้วยแล้วรู้สึกว่าเราชอบตอนที่เหมือนกับพี่วีปล่อยให้ตัวมุกเล่าเรื่องนิยายอ่ะเหมือนเขาจับถูกจุดว่ามุกเขาก็มีเรื่องให้คุยเหมือนกันนะเพราะเป็นเรื่องนี้เขาดูสบายขึ้นเยอะเลยเขาดูคุยได้ราบรื่นมากๆเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็มีบางจุดเหมือนกันที่สำหรับคนมันไม่ได้สบายเนาะในฐานะเกิดแบบเหมือนกับการที่เราคุยกันแบบเนี้ยตัวของเขาก็ไม่รู้จะคุยอะไรเนี่ยมันก็ดูอึดอัดไงแต่การที่แบบนี้มันรู้สึกเป็นคอมฟอร์ตโซนเขาก็พอจะเข้าใจแล้วว่าเวลาจะคุยกับต่อไปกับมุกเนี่ยเขาต้องคุยแบบไหนขณะเดียวกันตัวมุกเองเนี่ยก็คือเหมือนกับแบบอยู่ก็ต้องมาทรีตพี่วีเนาะดูแลพี่วีเนาะเขาก็อยากจะหนีพี่วีแหละลึกๆเนี่ยเขาไม่อยากดูแลเพราะไม่ใช่หน้าที่เขาแต่2คือเขาก็รู้สึกดีกับพี่วีนะเขาก็รู้สึกว่าการอยู่ใกล้กับพี่วีมากจนเกินไปทำให้ใจเขาอะมันถล่มลึกแล้วมันจะออกมายากสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับแบบตัวละครอย่างมุกกังวลอยู่ทำให้เห็นว่าจริงๆตัวละครมุกชอบแหละแต่ไม่รู้ว่าวีเขารู้สึกวีชอบอยู่แล้วแต่แค่มุกอาจจะไม่รู้ว่าวีชอบเขาเหมือนกันก็ต้องรอดูตอนต่อๆไปว่าเป็นยังไงเนาะวันนี้ประมาณนี้ครับผมกับต้องรักมหาสมุทรนะครับผม EP ที่5รอติดตามต่อนะครับผมวันนี้พี่แฮมไปก่อนเจอกันใหม่วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้สื่อทางอยู่ที่ Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ไปแล้วครับบ๊ายบาย